วันนี้นะครับเราอยู่กับรถ SUBARU XV ครับคันนี้นะครับเลือกใช้เป็นเบสบ็อกซ์มหัศจรรย์ขนาด 10 นิ้วของ MERCURY ครับมาพร้อมกับลำโพงคู่หน้าแยกชิ้นของ ALPINE ในรุ่น S2 S65C ครับแล้วก็ลำโพงแกนร่วมนะครับในรุ่น S2 S65 ครับเดี๋ยวน้ำเสียงจะเป็นยังไงเดี๋ยวตามไปชมกันในรถเลยครับเป็นยังไงบ้างครับฟังจบกันไปแล้วนะครับสำหรับลำโพง Hi-Res ALPINE กับเบสบ็อกซ์ 10 นิ้ว MERCURY นะครับท่านใดสนใจงานติดตั้งดีๆแบบนี้นะครับสามารถติดต่อเข้ามาที่ร้านมิลาทุกสาขาได้เลยครับหรือกดตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับพบกันในวิดีโอถัดไปสวัสดีครับ